สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับกลับมาพบกับผมช่อง1446 Gamer นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นฟรีไฟร์กันนะครับเดี๋ยวลงพริกอันนี้ได้จัดระดับแบบนี้นะเพื่อนชวนมาตรงนี้มียาแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมมันจะเกิดอะไรอีกครับมันเกิดอะไรพี่เลนอยู่เรื่อยเลยบวกกันยับเลยวัดก็สามเห็นคนอยู่ตรงบ้านฟาร์ม1 คนแต่เราไม่ไปบอก วันนี้เราจะไม่ให้ไก่ยิงเราตายอีกแล้ววันนี้จะมาเล่นแบบสายโหดกระโดดเตะนะครับใกล้มากเพื่อนโดนยิงไม่เบอร์สี่อยู่ใกล้ๆน่าจะช่วยได้ไม่เพื่อนดาวไม่แตกได้หนึ่งแล้วครับคุณผู้ชมมีเสียงใส่กระสุนไปด้วยครับคุณผู้ชมตอนนี้เหลือ1 คนมาอยู่ไหนคาดว่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะคนเม็ดมันผ่าเฮ้ยเจอแล้วโอ้ยชาร์จเลยเพื่อนช่วยก่อนเฮ้ยเพื่อนมาช่วยก่อนเพื่อนมาช่วยก่อนเพื่อนเร็วโอ้ว้ายโอ้นี่เสียงเพื่อนนะครับคุณผู้ชมมีเสียงแทรกด้วยอ่ะโอ้ไปต่อกันเลยดีกว่าโอ้นี่มันอะไรกันนี่มันกองไฟนี่นะมันมาจากไหนผมไม่รู้ว่ากองไฟมันเกิดขึ้นจากอะไรมันเกิดขึ้นจากไม้น้ำเงินเอามาเผาแล้วก็จะได้เป็นสีน้ำเงินครับท่านผู้ชมลงเอาไปทำดูสิครับเทราสีน้ำเงินใส่ไม้แค่นั้นแหละคุณก็จะได้กองไฟสีน้ำเงินแล้วนี่เนี่ยเป็นไงครับโหสายโหดกระโดดเตะไม่ขอได้ใช่ไหมแบบมั่งได้ไหมโอ้ยลงตรงนี้ดีกว่าแล้วตอนนี้เราต้องได้ทีนึงต้องได้เซฟอย่าเพิ่งไปบวกไปลงไปกันเลยการนี้ไม่ให้ไก่ยิงเราอีกแล้วเพราะว่าเรามันเทพเดี๋ยวใครลงไปครับลงมีคนลงตรงนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่ไปเดินถึงบ้าน3 ชั้นดีกว่าทำไมไม่เรียกชื่อมันว่าหมู่3 ชั้นเลยล่ะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนแย่งไปหมดเลยอะไรเนี่ย
ปลี่ยนโอเคนี่ทางแดงไอโวมีคนยิงเราต้องไปบวกเลยแต่เกินรอให้เพื่อนเข้ามาชุดก่อนเฮ้ยเฮ้ยได้ไงอ่ะ what the what what ได้ไงเพื่อนเฮ้ยได้ไงเป็นไปได้ไงมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้กระโดดแล้วเนี่ยทำไมมันโดนอย่าบอกนะว่าไปใช้โปรให้แบบอาจจะโอ้เพื่อนเล่น หัวไม่ได้ โอ้เพื่อนเล่นกากอะกากมากครับผู้ชมครับ Too pretty for pain เป็นแบบนี้นะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงฟรีไฟมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้ฟรีไฟเปลี่ยนเกมแล้วเนี่ยโอ้ฟรีไฟเปลี่ยนไปเยอะเลยเนี่ยโอ้ไม่อยากจะเชื่อฟ้าเปลี่ยนไปมากเลยนะมาเล่นกันมาเล่นกันเลยฟรีไฟไม่ไหวแล้วเนี่ย Watch out, here I come. โอ้ฟรีไฟมันมีการพูดเลยเนี่ยไม่อยากเชื่อมาก่อนอาจจะคุณผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเหมือนกับเมื่อวานเลยมาคนจะเตือนแล้วมั้งเนี่ยดูสิเต็มเลยคุณต้องรีบหลบเดี๋ยวนี้ไม่งั้นโดนตบหัวแน่นอนไม่มันจะพูดแบบนี้จริงๆเลยเนี่ยใช่แล้วสิรีบหลบเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราดูมันเป็นเรื่องรีบหลบเลยต้องรีบแล้วต้องรีบรีบเพื่อนจะตายเนี่ยวันหนึ่งโอเคไล่นี่ครับตีเข้ามาดิครับโอ้ยยิงใครไม่แตกเลยจัดตีแล้วอันตีได้ที่ไฟโอ้ยมันรอดได้อ่ะก็ยิงครับจะตายข้างหน้านี่คือการซ่าคือจะเป็นอย่างนี้เฮ้ยตาวอยังเลยขี้กากเนาะWatch out, here I come. แล้วสำหรับวันนี้เราก่อนนะครับ